สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูความน่ารักของโอป้าในอีกมุมนะคะ ผู้ชายเกาหลีส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ แล้วก็ทำงานบ้านงานเรือนเก่งมากๆอย่างที่เห็นโอป้าเลยนะคะทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านนะคะหรือจะเป็นงานนอกบ้านนะคะทำสวนทำไร่ทำเกษตรหรือทำงานบริษัทจะทำงานเก่งมากๆนะคะแล้วก็จะดูแลเก่งมากๆเลยค่ะ